ลองทำดูอร่อยเหาะเลยนะจะบอกให้น่าฟินมากคือถ้าชอบแบบข้นน้อยกว่านี้ก็ใส่แป้งข้าวโพดนิดเดียวครับขอให้มันสวัสดีครับ Make it easy กลับมาอีกแล้วนะครับรายการก็แบบนี้เลยฮะง่ายๆฟุดๆไม่ว่าอะไรเราก็ต้องขี้โอกันหน่อยว่ามันง่ายถูกและดี และที่สำคัญถ้าคุณเอาไปลองทำดูอร่อยเหาะเลยนะจะบอกให้วันหนึ่งไปเข้าห้องอัดแล้วปรากฏว่ามีเจ้าน้องชายน้องดวงนะชื่อน้องดวงน้องชายคนนี้เขาไปซื้อลูกชิ้นมานะเขาบอกว่าเขาซื้อมาราคาแพงมากแล้วเขาบอกว่ามันแพงที่ไหนรู้ไหมพี่เกลมันแพงที่น้ำจิ้มบ้าพอลองชิมดูแล้วปั๊บมันอร่อยจริงเราก็จะลองทำดูสิไปค้นดูเขาบอกว่าจะต้องมีน้ำกระเทียมดอง เรามีไหมไม่มีจ้ะ แล้วเรามีอะไรคะเรามีกองน้องฟอนไงเราดังนั้นเราก็จะมาอัดแอปใช้กันสิครับดูซิว่ามันจะอร่อยเหมือนเขาไหมว่าเขาขายกันแพงๆแต่เราทำได้ถูกๆที่บ้านเนี่ยละไปลุยเหนียวใช้ได้แล้วปิดไฟลุยเลยเหรอไปกินไม่ได้เอาเส้นเล็กมาน่ากินจังเลยอร่อยจิ้มอร่อยมากเลยเนาะลองไงดูนี่ข้นไปเปล่าไม่เลยครับดีเลยครับอร่อยครับเผ็ดไหมเผ็ดแต่แซ่บอร่อยครับโอ้ยเตรียมผักกันซึบ ถ้าชอบแบบข้นน้อยๆแบบใสๆกว่านี้ก็ใส่แป้งข้าวโพดนิดเดียวอร่อยมากไม่ต้องมีน้ำกระเทียมดองเลย
เสร็จเรียบร้อยนะครับอร่อยจริงอร่อยจังกับซอสที่เรามีอยู่นะครับน้ำปลาร้ารับรองว่ามันนัวทะล่าไม่ต้องไปวิ่งหาน้ำกระเทียมดองครับแต่ถ้าใครมีแบบสูตรโบราณเลยก็จัดไปเลยครับแต่ใครไม่มีก็ใช้แบบนี้ได้นึกอยากจะทานขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้นหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นของทอดแล้วอยากทำน้ำจิ้มที่เป็นเผ็ดๆหวานๆใช้น้ำปลาร้าของเรานี่นะฮะที่มีอยู่นะเป็นส่วนผสมเข้าไปเฮ้ยบอกเลยมันใช้ได้ มันใช้ได้แล้วมันอร่อยด้วยท้าให้ลองที่บ้านนะครับแล้วก็บอกเลยว่าสินค้าเรามีคุณภาพดีโอ้สุญญาเป็นเซลแมนด้วยแล้วตอนนี้เพราะว่าของดีต้องบอกต่ออันนี้เรื่องจริงนะสะอาดปลอดภัยนะครับแล้วก็ราคาไม่แพงเกินไปสำหรับจะมีเอาไว้ในครัวในแต่ละชิ้นแต่ละอย่างแล้วที่สำคัญคือแค่ปลาร้านี่ก็หลายเมนูแล้วนะในแต่ละคลิปที่เห็นสามารถอัดแอปใส่กับอาหารได้เกือบทุกชนิดแล้วมันอร่อยจริงๆนะครับไม่ได้กลิ่นคาวเลยสักนิดนึงต้องบอกว่าของเขาดีจริงๆแล้วมันก็อร่อยมากๆครับเพื่อนฝรั่งมากินยังบอก hey you so good so good โดยไม่รู้เลยว่าเราใส่ปลาร้าลงไปน่ารักสุดๆอันนี้ก็เหมือนกันน้ำจิ้มเกียวก็ไม่รู้หรอกนะว่าเคยมีไหมที่คนเขาใส่น้ำปลาร้าลงไปแต่ว่าลองแล้วอร่อยจริงครับขอบคุณมากที่ติดตามชมมาโดยตลอดเนาะแล้วก็เล็กๆน้อยๆแบบนี้ลองเอาไปทำที่บ้านดูนะครับใครทำแล้วออกมาเป็นเช่นไรเขียนมาบอกกันได้ที่คอมเมนต์นะแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับอย่าลืมนะข้างล่างมีข้อมูลพร้อมกับลิงก์สั่งซื้อสินค้าได้ง่ายๆครับผมพระเจ้าอวยพรนะสวัสดีครับสาวใหญ่ใจสู้